การ์ดเด็กน้อยมหัศจรรย์ตาเลเซอร์จากการตุ้มโอเคการ์ดครับโอ้ยหมอนลวดมาแล้วการ์ดครับตอนนี้การ์ดเขาจัดการอะไรเฮดได้แล้วดีใจไหมเฮ้พี่การ์ดสายเฮดอยู่บนหลังคาพี่การ์ดบนหลังคาต้องจัดการก่อนนะใช้สายตาเลเซอร์เลยนะยิงเฮ้ยตุ้มการ์ดสายเฮดอยู่ตรงต้นมันกำลังจะกินต้นมันแล้วพี่การ์ดใช้สายตาเลเซอร์ตุ้ม